เราภาวนามีสติไปเรื่อยๆอย่าใจลอยร่อนเรื่อยไปเรื่อยๆนั้นใช้ไม่ได้ให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวไว้จะยืนเดินนั่งนอนจะหายใจออกหายใจเข้าจะเคลื่อนไหวจะหยุดนิ่งคอยรู้สึกตัวไว้เมื่อก่อนมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งที่หลวงพ่อเข้าไปเรียนด้วยคือหลวงพ่อพุธท่านสอนไม่เหมือนครูบาอาจารย์วัดป่าทั่วๆไปครูบาอาจารย์วัดป่าทั่วๆไปยุคนั้นก็สอนพุทโธพิจารณากายทำให้มีตัวรู้ขึ้นมาหลวงพ่อพุธสอนประหลาดยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้มีสติแต่บอกนี้แหละคือการปฏิบัติตอนนั้นคนส่วนหนึ่งฟังไม่เข้าใจไปดูถูกท่านว่าท่านภาวนาไม่เป็นบางคนดูถูกหนักกว่านั้นอีกคิดว่าท่านนั่งสมาธิไม่เป็นท่านเล่าให้ฟังว่ามีทหาร2 คนมาที่วัดท่านเข้าไปกราบท่านคนหนึ่งก็ไปเช่าวัตถุมงคลของท่านมาให้ท่านเสกให้อีกคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยพระองค์นี้จะขลังอะไรไม่เห็นสอนเรื่องนั่งสมาธิเลยสอนแต่เรื่องยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดแอบนินทาท่านได้ยินนะท่านกำลังฉันหมากอยู่นะกำลังผ่าหมากอยู่ฉันเอาเนื้อในไปฉันแล้วก็โยนเปลือกมาให้คนที่ดูถูกท่านว่าท่านนั่งสมาธิไม่เป็นเอาไปยิงดูมันก็แน่จริงๆนะรับคำท้าเสร็จแล้วมันก็กลับมาขนวัตถุมงคลท่านไปเพียบเลยท่านบอกท่านโดนดูถูกเรื่องว่าไม่ได้นั่งสมาธิอะไรเงี้ยนานคนไม่เข้าใจเรื่องของสมาธิสมาธิมีหลายแบบไม่ใช่มีแต่นั่งนานๆหลับตาเคลิ้มๆไปคราวหนึ่งตอนท่านยังไม่ได้มาอยู่วัดป่าสารวันก็มีงานพุทธาภิเษกเขาก็นิมนต์พระไปเยอะเลยท่านก็ได้รับนิมนต์ไปคนจัดงานคนหนึ่งก็เห็นท่านบอกโอ้ยไปนิมนต์มหานี้มาทำไมพระมหาปรริญญาจะไปภาวนาเป็นเหรอนั่งสมาธิไม่เป็นท่านว่าแหมมันดูถูกพอขึ้นอาสนะได้นั่งท่านก็กำหนดจิตให้จิตรวมทีเดียวถึงเช้าเลยตอนเช้าเนี่ยพอจิตถอนออกจากสมาธิมาเขายกท่านลงมาจากอาสนะแล้วพยายามปฐมพยาบาลท่านคนที่ดูถูกท่านก็บอกเนี่ยกูบอกแล้วมึงไม่น่าไปนิมนต์องค์นี้มันเลยตายไปแล้วเนี่ยไม่หายใจท่านหายใจขึ้นมาเข้าสมาธิลึกเลยเหมือนไม่หายใจงั้นสมาธิท่านเก่งมากนะไม่ใช่ไม่เก่งแต่ท่านกลับรวบรวมคำสอนลงมาอยู่ที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดด้วยความมีสติตรงที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะถ้าเรามีสติรู้ไปเรื่อยๆเราจะได้สมาธิเวลาเราเจริญปัญญายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดเนี่ยใครเป็นคนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดร่างกายเป็นคนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดมีสติก็คือเห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดไปใครเป็นคนคิดใจเป็นคนคิดมีสติคิดจิตมันคิดก็มีสติ
ร่างกายเคลื่อนไหวก็มีสติเนี่ยภาษาที่ท่านใช้นะฟังแล้วไม่น่าเชื่อถือยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้มีสตินะที่จริงก็คือการเจริญสติปัฏฐานนั่นเองมีสติรู้รูปซึ่งมันทำหน้าที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดมีสติรู้จิตใจซึ่งมันทำหน้าที่คิดรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้มันก็ขึ้นวิปัสสนากรรมฐานบรรลุมรรคผลได้นี่หลวงพ่อพุธนะท่านแหวกแนวออกมาคำสอนของท่านเนี่ยทันสมัยในยุคนั้นนะทันสมัยมากเลยแตกต่างจากครูบาอาจารย์อื่นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะไม่ชอบนะคิดว่าท่านผ่าเหล่าผ่ากอที่จริงท่านดึงเอาหัวใจของการปฏิบัติออกมาสอนคนในเมืองคนรุ่นเราอย่ามานั่งพุทโธพุทโธเป็นปีๆอะไรเนี่ยไม่ยอมทำท่านก็สอนในที่มันทำได้จะทำร่างกายเคลื่อนไหวก็มีสติจิตใจเคลื่อนไหวก็มีสติจิตใจเคลื่อนไหวส่วนใหญ่ก็ไปคิดนั่นแหละอย่างขนาดนี้ร่างกายเรานั่งอยู่รู้สึกไหมรู้สึกร่างกายนั่งไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำใจขลึมๆมาดูร่างกายนั่งขณะนี้แค่รู้สึกนะร่างกายมันนั่งร่างกายมันขยับร่างกายมันหายใจมันยืนมันเดินมันนั่งมันนอนมันกินมันดื่มมันทำมันขับถ่ายมันพูดมันคิดอะไรมีสติไปเรื่อยไม่นานเราก็จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรามันเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนรู้คนดูอย่างร่างกายเรานั่งอยู่เนี่ยร่างกายมันถูกรู้ว่านั่งร่างกายมันถูกรู้ว่านั่งใครเป็นคนรู้ว่าร่างกายนั่งจิตเป็นคนรู้ว่าร่างกายนั่งแต่เราไม่ต้องเที่ยวแสวงหาจิตว่าจิตอยู่ตรงไหนหลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกับหนึ่งก็ไม่เจอท่านบอกขนาดนี้นะงั้นไม่ต้องเที่ยวหาว่าจิตอยู่ที่ไหนแค่รู้ว่าร่างกายมันนั่งอยู่มันถูกรู้อยู่จิตมันเป็นผู้รู้นะมันจะทำงานของมันเองแต่ถ้าเราจงใจไปหาตัวจิตเนี่ยกลายเป็นเพ่งจิตถ้าเพ่งจิตแล้วมันจะไปเป็นสมาธิเฉยๆเป็นสมถะอย่างดูจิตดูใจหลวงพ่อพุธก็ไม่ได้ให้ดูจิตนิ่งๆนะจิตมันคิดให้รู้ทันนี่ท่านสอนมาตรงนี้จิตของเราคิดทั้งวันไหมจิตของเราคิดทั้งวันจิตของเราคิดทั้งคืนเวลาจิตคิดแล้วเกิดอะไรขึ้นคิดบางเรื่องก็มีความสุขคิดบางเรื่องก็มีความทุกข์ใช่ไหมงั้นการที่ท่านให้ดูจิตคิดเนี่ยตรงที่จิตมันคิดนะเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ดูละเอียดต่อไปอีกเวลามีความสุขมันก็มีความชอบอกชอบใจราคะก็เกิดขึ้นราคะก็แทรกตัวตามความสุขมาเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นถ้าเราดูได้ละเอียดเราจะไม่ได้แค่เห็นว่าโอ้ตอนนี้มันทุกข์นะเราจะเห็นว่าในความทุกข์มันมีโทสะมีความไม่ชอบแทรกมางั้นที่ท่านบอกยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดตัวคิดตัวเดียวเนี่ยสอนการเจริญสติปัฏฐานในด้านจิตตานุปัสสนาเอาไว้หมดแล้วจิตมันคิดไม่ใช่เราคิดถ้าดูเป็นจะรู้ว่าจิตมันเป็นคนคิดไม่ใช่เราคิดนะเหมือนร่างกายมันนั่งไม่ใช่เรานั่งร่างกายหายใจไม่ใช่เราหายใจร่างกายมันเกาไม่ใช่เราเการ่างกายมันทำงานไปจิตเป็นคนสั่งจิตเป็นคนดูเราก็จะเห็นนะร่างกายมันเป็นแค่วัตถุธาตุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นเองมีโปรแกรมที่จิตเป็นคนตั้งโปรแกรมสั่งให้มันเดินมันก็เดินโปรแกรมสั่งให้มันนอนมันก็นอนอย่างเงี้ยส่วนจะหลับไม่หลับเนี่ยก็สั่งไม่ไหวนะสั่งให้หลับมันไม่หลับบางทีงั้นเราดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนี่เราจะเห็นนะไอ้ตัวที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคือร่างกายไม่ใช่เรามันเป็นสิ่งที่รักจิตมันไปรู้เข้าจิตไปสั่งเข้า
ลองยกมือซิลองยกมือ ยกมือทุกคนลองยกมือแก้ง่วงหลวงพ่อเคยเห็นในโทรทัศน์นักร้องเขายังขอมือหน่อยเราก็เอาบ้างสิวะทำไมให้ยกมือมันง่วงสังเกตไหมยกมือใครสั่งให้ร่างกายยกมืออย่าตอบว่าหลวงพ่อสั่งนะ จิตใจของเราสั่งให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวนะงั้นร่างกายที่มันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดอะไรเนี่ยจิตใจมันสั่งมันเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งซอฟต์แวร์ที่สั่งให้เครื่องจักรนี้เคลื่อนไหวคือจิตนั่นเองจิตมันก็เป็นซอฟต์แวร์ร่างกายเหมือนฮาร์ดแวร์แข็งหน่อยเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปนะมันจะเห็นนะร่างกายไม่ใช่เราหรอกร่างกายนี้เหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเคลื่อนไหวได้ทำงานได้เพราะจิตมันสั่งอย่างหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยมันทำงานได้ตลอดไหมมันก็ไม่ได้ตลอดบางทีมันก็พังเหมือนกันมีเขียนซอฟต์แวร์สั่งให้หุ่นยนต์นี้ทำงานแต่มันไม่ทำเพราะเครื่องมันพังร่างกายนี้ก็เหมือนกันเครื่องยนต์ของร่างกายเราเนี่ยบางทีจิตสั่งให้มันทำอย่างนี้มันไม่ทำมันอยู่นอกคำสั่งเหมือนกันเมื่อบังคับไม่ได้จริงบังคับไม่ได้ตลอดหรอกบังคับได้ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนรถยนต์สั่งให้มันวิ่งจิตก็เหมือนคนขับทำให้รถยนต์มันวิ่งแต่คนขับสามารถทำให้รถยนต์วิ่งได้ทุกครั้งไหมก็ไม่ทุกครั้งร่างกายนี้ก็เหมือนกันมันก็เหมือนเครื่องยนต์อันหนึ่งเนี่ยเรามีสติรู้ลงไปเรื่อยๆเราเห็นว่าบางทีร่างกายนี้มันก็ถูกจิตสั่งมันก็ทำงานได้บางทีมันก็อยู่นอกเหนือคำสั่งสั่งให้ยิ้มมันก็ทำหน้าบึ้งเคยไหมเห็นหน้าคนนี้นะอยากยิ้มมันกลายเป็นสยะนะสยะยิ้มดูแล้วน่ากลัวในการที่เราเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนะทีแรกเรามีสติรู้ร่างกายเคลื่อนไหวนะเรารู้ต่อไปก็มีปัญญาเห็นว่าร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนะเป็นแค่วัตถุธาตุที่ถูกจิตสั่งให้ทำงานนะแล้วมันสั่งให้ทำงานเท่านั้นเองเนี่ยค่อยๆดูลงไปแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่เราสั่งไม่ได้ทุกครั้งเดี๋ยวก็สั่งได้เดี๋ยวก็สั่งไม่ได้ค่อยๆสังเกตค่อยๆฝึกไปพอปัญญามันเกิดมันจะรู้ว่าร่างกายไม่ใช่เราเป็นวัตถุธาตุเหมือนอย่างเราสมมติเราซื้อรถยนต์มาอย่างเงี้ยเราขับไปขับมารถยนต์มันไม่วิ่งขึ้นมาละรถยนต์ไม่ใช่เราสั่งไม่ได้ตลอดจิตใจก็เหมือนกันนะเราเห็นท่านสอนยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดใจเนี่ยท่านเน้นมันที่คิดความจริงใจทำงานได้หลายอย่างแต่งานหลักของใจที่ทำบ่อยที่สุดคืองานคิดท่านเลยเจาะมาเรื่องคิดเลยใจมันจะคิดมันคิดได้เองดูออกไหมใจมันคิดได้เองสั่งให้คิดดีมันก็ดันคิดร้ายนะสั่งให้คิดว่าอย่าไปโกรธเขามันก็โกรธอะไรเงี้ยสั่งมันไม่ได้จริงนะเราสังเกตไปเรื่อยแล้วโอ้จิตใจนี้เป็นของนอกเหนือคำสั่งจริงๆเลยนะสั่งว่าจงมีความสุขมันก็มีความทุกข์ได้สั่งว่าอย่าทุกข์มันก็ยังทุกข์อยู่สั่งให้ทุกข์หายไปเร็วๆมันก็ไม่หายอะไรเงี้ยเนี่ยเราเรียนรู้จิตใจของเรานะก็จะเห็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ใจมันมีความทุกข์ขึ้นมาเพราะอะไรใจมันมีความทุกข์ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะความคิดเพราะความคิดใจมันมีความสุขขึ้นมาก็เพราะความคิดแต่ความจริงสุขทุกข์เนี่ยเกิดจากความคิดก็ได้นะ
เรียกว่ามีอามิตรมีสิ่งเร้ามีสิ่งยั่วความสุขบางอย่างไม่มีอามิตรไม่มีสิ่งยั่วอย่างเราเข้าฌานอะไรเงี้ยจิตมีความสุขมันเองไม่มีอะไรมาเร้ามันเข้าฌานไปไม่มีความสุขของมันเองงั้นตัวเวทนาเนี่ยมีสองอย่างตัวสุขทุกข์เนี่ยมันยังมีสองชนิดสุขทุกข์ที่มีเหยื่อล่อมีสิ่งเร้ากับสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสิ่งเร้าเนี่ยเราเฝ้ารู้เฝ้าดูใจของเราไปนะเราก็เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกแตกฉานมากขึ้นมากขึ้นรู้เลยจิตใจเนี่ยมันคิดโน้นคิดนี่เราห้ามมันไม่ได้จิตมันเป็นอนัตตาสั่งให้คิดดีก็คิดร้ายสั่งว่าอย่าคิดร้ายมันก็ยังคิดร้ายเนี่ยสั่งมันไม่ได้ห้ามมันไม่ได้แล้วพอมันคิดดีคิดร้ายอะไรขึ้นมาแล้วมันเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาเราก็ห้ามมันไม่ได้เราก็เลือกมันไม่ได้เราคิดบางเรื่องก็มีความสุขเราคิดถึงบางเรื่องมันก็มีความทุกข์เห็นไหมจากการที่จิตคิดเนี่ยเราจะเรียนเข้ามาสู่เวทนานะมาสู่สังขารมาสู่ธรรมนะธรรมานุปัสสนาค่อยๆเรียนเข้ามามันจะละเอียดลึกซึ้งประณีตขึ้นมาเป็นลำดับรู้ทันว่าจิตคิดจิตคิดก็ดับเกิดจิตรู้ตรงนี้ได้สมาธินี้จิตคิดไปคิดไปเรื่องนี้มีความสุขคิดไปเรื่องนี้มีความทุกข์เราก็เห็นนะผัสสะจิตมันคิดก็คือจิตมันกระทบความคิดใจกระทบกับความคิดความคิดเป็นอารมณ์ใจมันกระทบมีผัสสะพอมีผัสสะก็เกิดเวทนาคิดเรื่องนี้มีความสุขคิดเรื่องนี้มีความทุกข์พอเวทนาเกิดขึ้นในจิตใจกิเลสก็แทรกตามเวทนาเวลาคิดเรื่องนี้มีความสุขนะมันก็มีความเพลิดเพลินพอใจมีราคะเกิดขึ้นตามสุขเวทนาเวลาคิดเรื่องนี้แล้วกลุ้มใจมีความทุกข์นะโทสะก็แทรกตามทุกขเวทนาเวลาคิดแล้วไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอารมณ์นั้นไม่รุนแรงจนพอที่จะรู้ว่ามันสุขหรือมันทุกข์อารมณ์เฉยๆตรงที่อารมณ์มันเฉยๆนะใจมักจะเผลอเพลินเผลอไปโมหะแทรกตามตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตั้งแต่ผัสสะมีสติตั้งแต่ผัสสะเวทนาเกิดขึ้นมีผัสสะก็ไม่ใช่ว่าห้ามเกิดเวทนานะผัสสะเวทนาอะไรนี่มันเกิดด้วยกันทั้งนั้นแหละห้ามมันไม่ได้มีเวทนาแล้วกิเลสจะแทรกตามเวทนาก็ห้ามมันไม่ได้อย่างราคะแทรกเข้ามาในความสุขนะมีความสุขแล้วราคะแทรกเข้ามาในใจเราเนี่ยมันอยากให้ความสุขนี้อยู่นานๆเห็นไหมกิเลสมันทำให้เกิดตัณหาทำให้อยากต่อไปแล้วเรามีความสุขเราพอใจเราก็อยากให้ความสุขให้สิ่งที่น่าพอใจอยู่นานๆเวลาเรามีความทุกข์เกิดขึ้นใจมีโทสะไม่ชอบใจไม่ชอบนั้นก็เกิดความอยากที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีเรื่องที่คิดที่ไม่ดีอะไรนี้หายไปเพราะฉะนั้นอาศัยผัสสะแล้วก็เกิดเวทนามีเวทนากิเลสก็แทรกมีกิเลสก็ผลักดันให้เกิดตัณหาเกิดความอยากขึ้นในใจเราพอมีความอยากนะใจก็เริ่มดิ้นรนด้วยอำนาจของความอยากเพราะฉะนั้นตัณหาเป็นผู้สร้างภพก็คือความดิ้นรนของใจมันดิ้นไปตามความอยากในใจที่มันดิ้นรนไปตามความอยากนะใจมันจะยึดถือมันจะเข้าไปยึดถือไปหยิบฉวยเอาจิตขึ้นมาตรงนี้พวกเราฟังไม่รู้เรื่องละเพราะเราไม่เคยเห็นจิตยึดถือจิตเราไม่เคยเห็นจิตปล่อยวางจิตหลวงพ่อภาวนาจิตมันวางจิตได้ตั้งแต่ตอนเป็นโยมนะแต่วางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบนะโยมบางคนในนี้ก็ทำได้มั้งแต่มันทำได้ทีสองทีนะแล้วมันก็หยิบมาตลอดนะจนป่านนี้มันก็ยังหยิบไม่เลิกนะตรงที่จิตมันเข้าไปหยิบฉวยใจขึ้นมาเรียกว่าชาติคือความได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจคำว่าชาตินะความเกิดนะอะไรเรียกว่าความเกิด
การที่จิตมันหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าชาติเวลาหยิบทีละอันไม่หยิบทีละหลายอันเวลาจะดูจิตมันก็หยิบฉวยตาขึ้นมาใช้งานเวลาจะฟังจิตมันก็หยิบฉวยหูขึ้นมาใช้งานเวลามันจะคิดมันก็หยิบฉวยใจขึ้นมาใช้งานเนี่ยมันจะหยิบทีละอันทีละอันทำงานทีละอย่างจิตไม่ทำงานทีละหลายอย่างพร้อมๆกันจะดูพร้อมกับฟังพร้อมกับคิดอะไรเงี้ยทำไม่ได้พวกเรากลับบ้านลองไปดูทีวีดูนะดูว่าจริงอย่างที่หลวงพ่อบอกไหมในขณะที่ตาเรามองตัวละครในทีวีนั่นน่ะหูเราไม่ได้ฟังนะขณะที่เราฟังเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยเบลอไปแล้วทำไมมันเป็นเบลอมันเป็นภาพที่เหลืออยู่โดยสัญญาเท่านั้นไม่ใช่จิตเข้าไปจับจริงๆนะสัญญามันจำได้รูปอย่างนี้นะพระเอกกำลังเงื้อมือจะตบนางเอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็ปากมันด่าเนี่ยตอนที่เราฟังว่าเขาด่าอะไรเนี่ยเราไม่ได้ดูรูปละแต่เราจำรูปได้ว่ามันกำลังเงื้อมือนะเดี๋ยวมันจะเคลื่อนอย่างเงี้ยถ้าเราดูเราเห็นสติเราเร็วนะเราเห็นการเคลื่อนของมือเงี้ยเป็นช็อตนะมือไม่ใช่พวกถึงนะลองพยักหน้าสิพยักหน้าช้าๆหน่อยเคยเห็นฟิล์มหนังบ้างฟิล์มหนังมันเป็นรูปแต่ละรูปใช่ไหมแล้วมันมาต่อกันเนี่ยรูปแต่ละรูปมันมีความต่างกันนิดหน่อยเนี่ยใช่ไหมแต่ว่ามันเกิดดับสืบต่อกันเร็วๆเราเลยรู้สึกว่ารูปเนี่ยมันเที่ยงนะแต่ว่าเรากำลังพยักหน้าตัวเราเนี่ยมีอยู่จริงๆที่จริงรูปแต่ละรูปเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับอยู่แต่ละช็อตนิดเดียวเท่านั้นเองนี่เราเฝ้ารู้ลงไปนะเราจะเห็นว่าการที่จิตมันหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมามันคือตัวชาติทันทีที่มันหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเนี่ยจิตมันมีภาระจิตมันมีความทุกข์ทันทีชาติเกิดเมื่อไหร่ทุกข์ก็เกิดเมื่อนั้นเนี่ยแค่คำสอนของหลวงพ่อพุธนะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะภาวนากันหลายปีนะกว่าจะเข้าใจไปฟังแล้วก็นั่งหัวเราะท่านนะบางคนนะโอ้ยมันบาปจริงๆเลยคิดว่าท่านภาวนาไม่เป็นท่านภาวนานะสนุกนี่ตอนช่วงท้ายของชีวิตท่านนะท่านภาวนาแตกหักไปแล้วหัวใจท่านห้าวหาญมากเลยท่านพูดถึงการทำลายจิตอวิชชานะการทำลายจิตอวิชชาท่านเล่าให้หลวงพ่อฟังนะท่านบอกว่าจิตผู้รู้จิตผู้รู้ก็คือจิตอวิชชานะจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่รู้จักฟองไข่ไหมภาษาโบราณก็ไข่มันเป็นฟองๆอ่ะนะแต่ยุคนี้เราเรียกไข่เป็นใบๆนะไข่3 ใบนะมันไม่ได้เกิดบนต้นไม้ซะหน่อยท่านไปเรียกไข่3 ใบเขาเรียกไข่3 ฟองมันเป็นฟองเหมือนฟองน้ำใช่ไหมเป็นลูกกลมๆเป็นนะท่านสอนบอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองลูกไก่มันอยู่ในฟองไข่พอมันโตเต็มที่มันเจาะเปลือกเองแหละเราไปช่วยมันเจาะได้ไหมช่วยได้แต่ลูกไก่ตายอย่างไก่เพิ่งจะตัวอ่อนๆนี่ไปเจาะเปลือกมันเล่นก็ตายหมดจิตเรานี้ก็เหมือนกันเราต้องบ่มเพาะมันนะอบรมให้การศึกษากับมันด้วยศีลสมาธิปัญญานี่แหละจนมันแก่รอบมันเติบโตเต็มที่มันรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจนะมันจะแหวกทำลายเปลือกคืออาสวะกิเลสออกมาเองเนี่ยคำสอนของท่านนะแต่ละคำนะโอ้ยฟังแล้วมันสะใจนะแต่ต้องฟังเป็นถ้าฟังไม่เป็นก็คิดว่าท่านพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเป็นกรรมฐานเลยสอนอยู่ได้เจอหน้าใครทีไรนะก็สอนอยู่ได้ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเนี่ยมีสติอะไรเงี้ยสอนอยู่อย่างเนี้ยที่จริงมันเป็นครีมที่ท่านสกัดออกมาแล้วจากคำสอนจากการปฏิบัติจำนวนมากออกมา
ทุกวันนี้ที่หลวงพ่อเทศภาษาที่พวกเราฟังค่อนข้างจะรู้เรื่องเนี่ยหลวงพ่อก็เรียนมาจากหลวงพ่อพุธนะถ้าครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะท่านจะเทศอีกภาษาหนึ่งฟังยากนะท่านเทศภาษารายการที่7ที่6ที่7อะไรนั่นนะหลวงพ่อพุธนี่เทศภาษารัชกาลที่9นะนี่หลวงพ่อกำลังเรียนภาษารัชกาลที่10อยู่นะ รู้สึกคนรุ่นเราเนี่ยนะรู้ภาษาเยอะยิ่งรุ่นหลังๆเด็กๆรู้ภาษาเยอะยกเว้นภาษาคนนะพูดอะไรกันมันก็จะรู้เรื่องแล้วนะเนี่ยหลวงพ่อพูดสอนนะด้วยภาษาของคนรุ่นเราเนี่ยรุ่นใหม่เราฟังแล้วเข้าใจแต่เราไม่รู้ว่ามันซ่อนการปฏิบัติไว้แค่ไหนเพราะเราไม่ใช่นักปฏิบัติเราฟังแล้วเราไม่เก็ตนะนี่หลวงพ่อมาขยายความให้ฟังก็จะรู้ว่าสิ่งที่ท่านสอนไม่ได้ต่างกับสิ่งที่ครูบาอาจารย์อื่นสอนไม่ได้ต่างจากที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องของสติปัฏฐานหลวงพ่อก็สอนก็อยู่ในหลักที่ท่านสอนมานั่นเองตอนหลวงพ่อภาวนาปี2526อะไรพวกเนี้ยหลวงปู่ดูลท่านก็รับรองแล้วว่าหลวงพ่อช่วยตัวเองได้แล้วตอนที่หลวงพ่อเข้าไปกราบหลวงพ่อพุธเนี่ยหลวงพ่อพุธท่านก็สั่งเลยบอกคุณไปทำงานเผยแพร่ที่มาเผยแพร่ทุกวันนี้เพราะครูบาอาจารย์สั่งนะไม่ใช่เสลออยากแพร่นะอยากเผยแพร่หรอกอยากนอนมากกว่า ท่านบอกว่าคุณไปเผยแพร่คนที่มีจริตนิสัยอย่างคุณคือพวกทิฏฐิจริตพวกช่างคิดยังมีอีกมากถ้าเขาได้ฟังธรรมะจากประสบการณ์ที่คุณสอนเขาจะได้ประโยชน์ถ้าเขาไม่ได้ฟังนะเขาจะเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นให้คุณไปเผยแพร่ตอนนั้นหลวงพ่อยังเด็กนะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเองแล้วท่านจะใช้ให้เผยแพร่แล้วงงเราจะไปเผยแพร่ได้ไงใครเขาจะมาฟังเรานี่ครูบาอาจารย์สั่งหลวงพ่อก็ต้องทำงานเผยแพร่ชิ้นแรกของหลวงพ่อนะคือเขียนบทความไปลงหนังสือโลกทิพย์ปกติถ้าส่งเรื่องอะไรไปลงแล้วเขาลงนะเขาให้เงินนะให้300หรืออะไรเงี้ยสมัยโน้น300ก็เยอะแล้วล่ะหลวงพ่อไม่ใส่ชื่อไม่ใส่ชื่อไม่ใส่ที่อยู่เลยเขียนบอกเข้าไปว่าถ้ามีเงินตอบแทนนะช่วยเอาไปทำบุญให้ด้วยหลวงพ่อจะไม่หาผลประโยชน์จากธรรมะมันใจรู้สึกอย่างนั้นคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเราหน้าด้านเอาไปหาผลประโยชน์ได้ไงคล้ายๆขโมยของท่านไปหากินเงินบาทหนึ่งหลวงพ่อก็ไม่เอาสอนธรรมะให้แล้วจบตรงนั้นเขียนไปลงหนังสือนะไม่บอกว่าใครหรอกเขียนไป2-3 ฉบับแล้วก็รู้สึกเอาละทำตามที่ครูบาอาจารย์สั่งแล้วก็เลิกเจอหน้าท่านก็ไม่ว่าอะไรแต่ท่านก็เล่าว่าคนชอบมาถามท่านว่าคนนี้คือใครเพราะในนั้นอ้างหลวงพ่อพุธด้วยว่าหลวงพ่อพุธสั่งท่านก็บอกเขามาบ่อยๆแต่วันนี้ยังไม่มานะบอกงั้นนี่พวกเราภาวนานะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดให้เห็นเลยใจมันสั่งบางทีก็สั่งได้บางทีก็สั่งไม่ได้ร่างกายเป็นของไม่เที่ยงหายใจออกแล้วก็หายใจเข้ายืนแล้วก็เดินแล้วก็นั่งแล้วก็นอนอย่างเงี้ยเคลื่อนไหวแล้วก็หยุดนิ่งจิตมันสั่งบางทีมันก็สั่งบางทีมันก็สั่งไม่ได้บางทีก็สั่งได้เฝ้ารู้เฝ้าดูไปเราจะเห็นนะร่างกายมีแต่ความไม่เที่ยงร่างกายเนี่ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจเข้ามากๆก็ทุกข์ก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์หายใจออกมากๆก็ทุกข์ก็ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์นั่งนานๆก็ทุกข์ก็ต้องขยับตัวอย่างเงี้ยหรือลุกขึ้นเดินอะไรเนี่ยเพราะว่ามันทุกข์ทั้งนั้นเลยร่างกายมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่มีสติรู้ลงไปก็จะเห็นนะร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์เต็มด้วยความไม่เที่ยงนะถ้าสติปัญญาละเอียดอ่อนลึกซึ้งลงไปอีกก็เห็นนะมันสั่งไม่ได้จริงมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเป็นแค่วัตถุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งบางทีมันก็ทำงานนะซอฟต์แวร์สั่งก็ทำงานบางทีก็ไม่ทำงานสั่งมันไม่ได้จริงเพราะว่าหุ่นยนต์มันแค่เป็นวัตถุเป็นสมบัติของโลกเป็นวัตถุของโลก
เนี่ยเรามีสติรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดถ้ารู้เป็นนะก็จะเห็นนะร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะถ้าเห็นใจมันคิดนะเราก็รู้ทันไปใจมันคิดได้เองนี่หว่างั้นใจมันก็เป็นอนัตตามันคิดได้เองนะหรือเวลามันคิดแล้วมันจะเกิดสุขหรือเกิดทุกข์เราก็สั่งไม่ได้ตรงที่เราสั่งไม่ได้เราเลือกไม่ได้นั่นก็คืออนัตตาความสุขเกิดขึ้นอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปความทุกข์เกิดแล้วอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปอันนี้ก็คืออนิจจังนะงั้นไตรลักษณ์นี่มันจะแสดงตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปนะใจมันคิดห้ามมันไม่ได้คิดแล้วเกิดสุขหรือเกิดทุกข์เราก็เลือกไม่ได้นะนี่อนัตตาเกิดสุขเกิดทุกข์แล้วกิเลสจะแทรกราคะโทสะโมหะจะแทรกหรือกุศลจะเกิดเลยนะเราก็เลือกไม่ได้จิตจะเป็นกุศลหรืออกุศลเราสั่งไม่ได้มันเป็นเองนะก็ตามความเคยชินของมันงั้นเราห้ามมันไม่ได้นี่พอจิตมีกิเลสจิตก็เกิดความอยากนะอยากดีอยากสุขอยากสงบเนี่ยฝ่ายของคนดีนะอยากไม่ทุกข์นะฝ่ายของคนชั่วก็คืออยากได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่ดีนะอยากได้อารมณ์ที่สนุกสนานเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะใจมันวุ่นวายอยู่อย่างเนี้ยเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูบ่อยๆนะก็จะเห็นความจริงเวทนาทั้งหลายไม่เที่ยงเวทนาทั้งหลายบังคับไม่ได้ห้ามไม่ได้พอเกิดเวทนาแล้วกิเลสใดจะแทรกเข้ามาก็ห้ามไม่ได้สั่งไม่ได้กิเลสแทรกแล้วตัณหาจะเกิดความอยากจะเกิดก็สั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้อีกใช่ไหมพอตัณหาเกิดแล้วจิตมันดิ้นรนตรงนี้ยังไงก็ดิ้นรนจะบอกว่าจงอยากอย่างเดียวแต่จิตอย่าดิ้นรนเป็นไปไม่ได้จิตจะหมดความปรุงแต่งเมื่อหมดความอยากนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่จิตเข้าถึงวิสังขารความดับสนิทแห่งตัณหานะภพทั้งหลายมันก็จะดับนิพพานก็จะปรากฏขึ้นมาเพราะฉะนั้นนิพพานเนี่ยบางทีถ้านิยามนะก็คือความสิ้นตัณหาความสิ้นอยากแล้วก็จะสัมผัสพระนิพพานพอสิ้นตัณหาก็สิ้นภพนะสิ้นภพก็สิ้นชาติสิ้นชาติก็สิ้นทุกข์นั่นเป็นขั้นตอนตามปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างนั้นจริงๆค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปยากไปไหมวันนี้ใครว่ายากยกมือสิเก่งขนาดนั้นเชียวเหรออัศจรรย์หนอนะหลวงพ่อประโมทนะเทศเป็นอัศจรรย์นะทุกคนที่ฟังรู้เรื่องหมดเลยแต่ทำไม่ถูกนะถึงลงมือทำจริงๆกับไอ้สิ่งที่จำเนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อมกันนะมันต้องลงมือทำไปลองผิดลองถูกไปเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เข้าใจขึ้นมาไม่ยากหรอกอดทนหน่อยนะอย่างเมื่อวานนะมีพระมาจากนราธิวาสมาส่งกันบ้านเคยมาครั้งหนึ่งหลวงพ่อสอนให้ท่านไปอยู่นราธิวาสท่านก็ภาวนาของท่านนะท่านเห็นสภาวะเห็นตัวนี้เห็นตัวนี้เห็นการทำงานของจิตเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอะไรของท่านนั่นนะเห็นละเอียดยิบเลยนะดูดีมากๆเลยนะดูดีมากๆเลยก็ถามท่านยังมีตัวมีตนอยู่ไหมท่านบอกนานๆมีทีหนึ่งนะถ้านานๆมีทีหนึ่งสักกายทิฏฐิยังไม่ขาดหรอกนะแต่ท่านทำมาได้90%กว่าแล้วค่อยๆดูไปเนี่ยอยู่นราธิวาสนะแต่นราธิวาสก็ไม่ค่อยรุนแรงใช่ไหมรุนแรงอยู่ที่ยะลาปัตตานีอะไรนั่นนราธิวาสท่านก็ภาวนาเก่งมาหาหลวงพ่อเมื่อวานนี้เพิ่งครั้งที่2ส่วนใหญ่คือท่านดู YouTube เพราะฉะนั้น YouTube ที่ทีมงานช่วยกันทำขึ้นมาเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเลยนะซีดีหลวงพ่อที่หลวงพ่อเทศแล้วพวกเราทำแจกออกไปก็มีประโยชน์มหาศาลเลยครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ทางอีสานบางองค์ทางอีสานเหนือนะบางองค์ท่านบอกเลยว่าถ้าเข้าใจซีดีที่หลวงพ่อเทศสักแผ่นเดียวเนี่ยทำที่สุดแห่งทุกข์ได้
ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะหลวงพ่อสอนทีไรมันก็ถึงที่สุดแห่งทุกทุกทีแหละมันอยู่ที่เราจะทำได้หรือทำไม่ได้นะคะนี้ก่อนจะถึงจุดที่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ก็ต้องมาถึงจุดที่ว่าได้ทำไม่ทำนะทำแล้วทำได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกช็อตหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าทำได้มันก็ได้ผลทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำนี่ยิ่งเหลวไหลใหญ่มาฟังหลวงพ่อเทศนะใจเบิกบานรู้ตื่นพอเลิกเวลาเทศก็ใจฟุ้งซ่านเหมือนเดิมหลงโลกอย่างเดิมอะไรเงี้ยก็เรียกว่าฟังเฉยๆไม่ได้ทำแต่ถ้าลงมือทำเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่อยๆทำไปแล้วเราจะเห็นพัฒนาการของตัวเองนะพอสมควรแก่เวลาหมายเลข14ค่ะรบกวนยืนขึ้นด้วยค่ะตลอดการส่งกันบ้านนะคะส่งครั้งล่าสุดเกือบ3 ปีก่อนได้กลับไปปฏิบัติที่ผ่านมามีช่วงที่ดีและเสื่อมสิ่งที่เห็นชัดในชีวิตประจำวันคือความหงุดหงิดในใจและการปรุงแต่งการวางฟอร์มขณะทำงานขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยครับทำถูกแล้วนะเรียนรู้ตัวเองได้ดีเชียวละนี่เราก็ปฏิบัติต่อไปนะไม่หวังผลนะว่าจะได้อะไรขึ้นมาเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าคาดหวังว่าเราจะได้อะไรเราปฏิบัติเพื่อลดละกิเลสเท่านั้นแหละนะเพื่อเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเนี่ยเป้าหมายเรามุ่งมาตรงเนี้ยแล้วค่อยๆลดไปอย่างโทสะเราแรงเงี้ยเรารู้ทันเซลล์เราจัดอะไรเงี้ยเรารู้ทันนะมันจะค่อยๆลดลงเวลาโทสะเกิดเรารู้สึกไหมมันทุกข์เวลามีเซลล์เกิดขึ้นรู้สึกไหมมันน่าอายอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะเห็นทุกข์เห็นโทษของมันนะตรงที่ใจเห็นทุกข์เห็นโทษจะค่อยๆคลายออกไปนะเราก็จะพัฒนากิเลสเราก็ลดลงในขณะที่เราเฝ้ารู้เฝ้าดูบ่อยๆนะสติก็จะเกิดมากขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะมีสติขึ้นมาศีลสมาธิปัญญามันก็ตามมาขาดสติตัวเดียวก็ขาดศีลสมาธิปัญญาที่ภาวนาถูกแล้วนะภาวนาได้ดีชัวร์ละใจสบายใจดีขึ้นเยอะเรื่องหงุดหงิดขี้โมโหอะไรนั้นเป็นธรรมชาติหลวงพ่อสมัยเป็นโยมหลวงพ่อเป็นพวกโทสะจริตเหมือนกันนะใครมาพูดอะไรนานๆให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อยังรำคาญเลยนะเราเป็นพวกโทสะแต่ว่ามันภาวนาง่ายพอโทสะเกิดเราเห็นทุกข์ดูไปเรื่อยๆนะแล้วดูออกไหมโทสะเกิดตามหลังความคิดมาดูออกไหมความคิดมันผุดขึ้นเองเราห้ามมันไม่ได้นั่นแหละดีเห็นสิ่งเหล่านี้แหละอย่างที่หลวงพ่อสอนตะกี้เนี่ยนะค่อยรู้ค่อยดูไปจนเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกรู้ถูกเข้าใจถูกไม่เห็นร่างกายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เรามันก็ปล่อยวางได้ลดละได้งั้นเดินอยู่ในเส้นทางที่ดีแล้วอนุโมทนาหมายเลข51ค่ะหนูมาฟังธรรมหลายครั้งแต่ยังหาจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติไม่ได้ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำวิหารธรรมและหลักที่เหมาะกับหนูด้วยค่ะใจเราช่างคิดนะมันฟุ้งซ่านมากเราจะไปห้ามมันไม่ให้คิดห้ามไม่ได้มันเหมือนหักด้ามพลาด้วยเข่าภาษานี้รู้จักไหมเด็กยุคนี้ไม่รู้จักแล้วโง่สิไปหักพลาทำไมวะนะพลาเป็นไงก็ไม่รู้อีกอ่ะเมื่อมันจะฟุ้งซ่านเราห้ามไม่ได้มันจะคิดเราห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีจัดการมันพามันคิดเลยพามันคิดพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆคิดทั้งวันเลยทำได้ไหมแค่นี้พุทโธก็ไม่ได้แล้วทำอะไรได้บ้างฮะไปถามหน่อยสิจุดอ่อนก็คือใจมันฟุ้งมากนะใจมันฟุ้งแรงทำได้แต่ติดนิสัยขี้เกียจค่ะเหรอ
อนิจจาวัฏสังขารา ช่วยไม่ไหวแล้ววะนะเราขี้เกียจเพราะเรายังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษเรายังไม่คิดหรอกว่าความทุกข์จะมาถึงเราเร็วๆนี้หรือความตายจะมาถึงเราเร็วๆนี้เราคิดว่าชีวิตเรายังจะสบายไปอีกนานอะไรเงี้ยนะงั้นขี้เกียจแต่ถ้าเวลาปัญหามันมาถึงชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะไม่ขี้เกียจหรอกนะงั้นต้องอดทนนะไม่มีอะไรช่วยเราได้นอกจากความอดทนเท่านั้นแหละเรื่องขี้เกียจปฏิบัติใครๆมันก็ขี้เกียจมันไม่สนุกเหมือนดูหนังนะดูซีรีส์เนี่ยดูได้ทั้งคืนใครเคยดูซีรีส์แล้วดูได้ทั้งคืนบ้างยกมือซิมีไหมใครเคยดูบอลแล้วดูได้ทั้งคืนยกมือซิมีไหมมีเห็นไหมทำของที่ชอบมันทำได้ทั้งคืนพุทโธธัมโมสังโฆเราไม่อยากทำไม่ชอบแล้วจะทำไงต้องอดทนอยากดีอยากพ้นทุกข์ต้องอดทนนะเพราะฉะนั้นธรรมะของหนูที่จะต้องมีประจำตัวเลยอดทนถ้าตัวอดทนไม่มีเนี่ยมันหมดแล้วล่ะมันหมดแล้วไม่มีตัวไหนที่จะช่วยเราได้แล้วคนต่อไปหมายเลข55ค่ะพยายามรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันระยะ 2-3 ปีหลังทำในรูปแบบทุกวันด้วยเวลาที่เพิ่มมากขึ้นปัจจุบันเพ่งบังคับแทรกแซงบ้างมีสติรู้สึกตัวบ้างตั้งมั่นบ้างในบางขณะขอความเมตตาหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติต่อไปของกระผมครับทำถูกแล้วนะบางทีจิตเราเฉยๆนะสงบขึ้นมาความสุขผุดขึ้นมามันเป็นของมันเองได้เห็นไหมเราไม่ได้ไปทำอะไรมันอย่างความใจอยู่เฉยๆแล้วความสุขมันผุดขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเป็นสุขเวทนาที่ไม่มีอามิตรไม่มีย่อล่ออะไรมันเกิดจากการที่ใจเรามีสมาธินะงั้นสมาธิของคุณนะก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะต่อไปเราก็ดูเวลาจิตมันไหลไปคิดมันไหลไปทำงานนะคอยรู้สึกคอยรู้ทันมันไปที่ปฏิบัติอยู่ดีนะดีเยอะๆเลยอนุโมทนาไปทำต่ออย่าท้อแท้ใจนะแล้วบางช่วงมันเสื่อมนะมันจะต้องเสื่อมไม่มีหรอกปฏิบัติธรรมแล้วเจริญลูกเดียวบางเวลาก็เสื่อมลงมาไม่ต้องตกใจเสื่อมแล้วทำยังไงเสื่อมแล้วก็ปฏิบัติเหมือนที่เคยปฏิบัตินั่นแหละแล้วมันก็เจริญได้เสื่อมได้เจริญได้เสื่อมได้สุดท้ายปัญญามันจะปิ๊งขึ้นมาจิตนี้ไม่ใช่ตัวเราเราบังคับให้มันดีพัฒนาให้มันดีตลอดเวลาทำไม่ได้เพราะมันแสดงให้เราเห็นเลยเดี๋ยวเจริญเดี๋ยวเสื่อมอยู่ตลอดเวลานะไปทำอีกไปทำถูกต้องทำได้ดีแล้วหมายเลข71ค่ะฟังธรรมของหลวงพ่อมาประมาณ10 ปีเคยปฏิบัติบ้างแต่ไม่สม่ำเสมอเพิ่งมีโอกาสปฏิบัติในรูปแบบเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาปัจจุบันปฏิบัติในรูปแบบวันละประมาณ30 นาทีสวดมนต์นั่งสมาธิช่วงเช้าเดินจงกรมระหว่างพักกลางวันก่อนนอนหากนั่งสมาธิจะชอบเข้าภวังค์ระหว่างภาวนามักจะมีเสียงพากย์ในหัวอยู่บ่อยๆขอหลวงพ่อช่วยเมตตาชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมกับลูกด้วยค่ะอย่างเสียงพากย์แล้วเราก็ห้ามมันไม่ได้นะจิตจะสงบหรือจิตจะฟุ้งซ่านเราก็สั่งไม่ได้หน้าที่เราคือปฏิบัติไปเรื่อยๆจนจิตมันปิ๊งขึ้นมาว่าไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเลยที่เราสั่งได้ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวที่คงที่ตัวนั้นแหละคือตัวปัญญางั้นที่ภาวนาอยู่ก็ถูกแล้วนะค่อยๆทำต่อไปแต่หนุ่มตะเกียไปเพ่งแล้วนะเรากลับไปเพ่งเรารู้ทันไว้นะยังชอบเพ่งอยู่เพ่งมันเกิดจากโลภนะอยากดีอยากรู้ตลอดอะไรเงี้ยให้รู้ทันใจที่โลภพอละใจที่โลภมันการเพ่งมันก็จะดับความแน่นมันก็จะหายนะของหนูนะใจก็ยังฟุ้งเก่งนะใจยังไม่ค่อยมีแรงหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไปอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจก็ได้
พอจิตมีกำลังแล้วก็ดูกายดูใจเขาทำงานต่อไปสลับกันนะสมถะก็ต้องทำวิปัสสนาก็ต้องทำเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวจะฟุ้งซ่านมันจะเจริญไม่ได้จริงอย่างตอนนี้จิตหนีไปคิดทราบไหมเอ่ยนะทราบไหมถ้าทราบพยักหน้าเอานะเพ่งอยู่รู้ไหมพอเพ่งแล้วมันจะแน่นนะเนี่ยเราคอยรู้ทันจิตตัวเองเป็นช็อตๆไปเรื่อยๆนะตอนนี้เพ่งอยู่รู้นี่เพ่งเพราะโลภนั่นแหละเพราะอยากดีนะพอรู้ทันเลิกอยากมันก็เลิกเพ่งนะเดี๋ยวก็เผลออีกแล้วเผลอไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ฟุ้งซ่านนะเราก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านไม่ห้ามมันหรอกห้ามไม่ได้จิตจะหนีไปฟุ้งซ่านก็ห้ามไม่ได้จิตจะเพ่งก็สั่งมันไม่ได้นะห้ามมันไม่ได้เพราะตัณหามันจะเกิดนะเราสั่งมันไม่ได้ว่าจงอย่าเกิดเนี่ยสั่งไม่ได้แต่ว่าเราค่อยๆเรียนรู้ไปในที่สุดเราจะเห็นความจริงนะทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ของไม่เที่ยงมาแล้วก็ไปทุกสิ่งทุกอย่างเราบังคับไม่ได้นะดูเพื่อให้เห็นสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆนะแล้วใจมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์พัฒนาไม่ได้นะ76ค่ะครั้งก่อนส่งการบ้านหลวงพ่อติดเพ่งมากหลวงพ่อให้ไปดูความไม่เป็นกลางได้เห็นว่าไม่อยากเพ่งเลยยิ่งเพ่งหนักเข้าไปอีกตอนนี้เพ่งคลายลงบ้างและเห็นความไม่อยากเพ่งที่ตามมาหลังจากรู้ว่าเพ่งขอเมตตาหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติต่อไปด้วยค่ะปฏิบัติถูกแล้วนะคอยรู้ทันจิตใจเรามีความเปลี่ยนแปลงรู้ทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆไปเรื่อยๆอย่างจิตใจมันไปเพ่งรู้ว่าเพ่งนะพอรู้ว่าเพ่งแล้วมันอยากเลิกเพ่งรู้ว่าอยากพอมันไม่ได้อย่างอยากมันหงุดหงิดรู้ว่าหงุดหงิดเนี่ยดูเป็นช็อตๆอย่างนี้นะแล้วถึงเวลาเราก็มาทำสมถะนะไม่ทำสมถะเลยไม่ได้หรอกเมื่อก่อนหลวงพ่อเจอหลวงปู่ดูลนะหลวงพ่อทิ้งสมถะเพราะหลวงพ่อทำสมาธิมาตั้งแต่7 ขวบแล้วไปเจอหลวงปู่ดูลอายุ29เมื่อสมาธิหลวงพ่อทำมานานพอมาเจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่อดูจิตลูกเดียวเลยมันดูอยู่ได้2 ปีนะพอขึ้นปีที่3เนี่ยมันดูไม่ถึงจิตแล้วเพราะสมาธิมันไม่พอแล้วก็ต้องกลับมาทำสมาธิอีกเพราะฉะนั้นของหนูสมาธิยังไม่พอนะทุกวันต้องทำนะอย่าขี้เกียจเหมือนคนตะกี้ไม่เอานะอยากให้เป็นตัวอย่างนะอยากถ่ายรูปปิดไม่หน้าศาลานะบอกห้ามเอาอย่าง ไปฝึกต่อไปนะแล้วคอยรู้ทันใจของเราไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ110ค่ะเคยส่งการบ้านเมื่อ2 ปีก่อนหลวงพ่อให้ไปดูความเก่งความลำพองและตัวตนครับกระผมได้รักษาศีลมั่นคงทำในรูปแบบวันละประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไปสังเกตตามที่หลวงพ่อบอกพบว่ากิเลสของตัวเองมากจริงๆขอถามหลวงพ่อว่าที่ปฏิบัติมาถูกต้องหรือไม่มีอะไรแนะนำเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติต่อไปหรือไม่ครับเรารู้ได้ด้วยตัวเองนะอย่างกิเลสเราเนี่ยลดลงไหมเนี่ยเราวัดได้ด้วยตัวเองถ้าเคยกิเลสแรงแล้วกิเลสน้อยลงอะไรเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นสติเราเกิดบ่อยขึ้นไหมแต่ก่อนนานๆเกิดทีแต่เดี๋ยวนี้เกิดบ่อยเนี่ยกุศลมันเจริญขึ้นนะเราวัดใจของเราเนี่ยดูว่าละอกุศลได้มากขึ้นไหมเจริญกุศลได้มากขึ้นไหมถ้าทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าเจริญอยู่นะถ้ายังคงที่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ถ้าแย่กว่าเก่านี่ถือว่าเลวนะเนี่ยค่อยๆดูของเราไปวินยูชนรู้ด้วยตนเองนะเราลดละกิเลสได้ขนาดไหนมันเห็นด้วยตัวเองแหละอย่างตอนนี้สังเกตไหมกิเลสมันสั้นลงนะกิเลสมันเบาลงรู้สึกไหมว่าสติเกิดได้เร็วขึ้นจิตตั้งมั่นได้มากขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะมันคือเครื่องวัดความก้าวหน้าของเรานะ
พอเราวัดไปแล้วเราพบว่าเอ๊ะทำไมไม่ก้าวหน้าเราก็สังเกตดูกุศลบางอย่างเรายังไม่ละหรือเปล่าอกุศลบางอย่างเรายังไม่ละหรือเปล่ากุศลบางอย่างเรายังไม่ได้ทำหรือเปล่าอันไหนยังไม่ละนะสิ่งเลวยังไม่ละก็ละเสียกุศลอะไรยังไม่เจริญก็เจริญเสียเราวัดด้วยตัวเองเราก็จะคลำทางของเราไปได้ด้วยตัวเองนะอันนี้เรียกว่าใช้โยนิโสมนสิการช่วยตัวเองได้เยอะๆเลยของคุณเนี่ยพอจะช่วยตัวเองได้นะเพราะจิตมันมีปัญญาเยอะอยู่มันคลำไปได้แต่วิธีคลำก็คือรู้ทันกุศลอกุศลที่มันเกิดนั่นแหละนะค่อยๆดูไปหลวงพ่อทำมาเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ตลอดนะเดือนหนึ่งไปหาหลวงพ่อพุธครั้งหนึ่งก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองนะ3 เดือนเนี่ยไปหาหลวงปู่ดูลทีหนึ่งนะสุดสิ้นหลวงปู่ดูลแล้วก็ไปหาหลวงปู่เทศหาหลวงปู่สิมอะไรเงี้ยหลายๆเดือนถึงจะได้ไปทีหนึ่งเวลาที่เหลือเนี่ยหลวงพ่อใช้โยนิโสมนสิการใช้การสังเกตตัวเองเราทำสิ่งนี้แล้วกุศลเจริญขึ้นหรือทำสิ่งนี้แล้วอกุศลเจริญขึ้นนะเราค่อยๆวัดถ้าภาวนาแล้วกิเลสแรงขึ้นมาเราต้องสังเกตแล้วเราไปพลาดอยู่ตรงไหนว่ากิเลสมันแรงกว่าเก่าอีกบางทีไม่ได้พลาดนะแต่เดิมเราเพ่งอยู่แล้วพอเราเลิกเพ่งนะกิเลสมันขึ้นมาเยอะเลยอันนั้นถือว่าเราดีขึ้นแสดงว่าสติเราไวขึ้นนะเวลาวัดให้ถูกนะไม่ใช่เห็นกิเลสแล้วเลวอย่างเดียวนะทีที่เห็นกิเลสนะบ่อยขึ้นมาเนี่ยเพราะสติเกิดบ่อยขึ้นเนี่ยพยายามสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆใจเย็นๆเนียนๆแล้วมันจะไปได้ไม่ยากหรอกเลข120ค่ะผมเพิ่งมาครั้งแรกผมฟังหลวงพ่อมานานแล้วผมอยากทราบว่าสภาวะที่ผมเห็นจริงหรือคิดเอาเองกราบขอการบ้านด้วยครับเห็นอะไรอ่ะสัมภาษณ์หน่อยนะเขาเห็นอะไรเห็นจิตที่ไหลไปค่ะเห็นจริงเห็นจิตที่ไหลไปเขาเห็นจริงๆนะแล้วถามอะไรอีกขอการบ้านค่ะการบ้านให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะพยายามพัฒนาตัวเองนะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้มีสติไปเรื่อยๆไม่ได้ใจลอยกินก็ยัดใส่ปากไปใจลอยไปที่อื่นอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องอ่ะนะทำอะไรก็รู้สึกตัวไปอย่างนั้นมันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นแต่อย่างตอนนี้เราจงใจบังคับจิตอยู่รู้สึกไหมนะเนี่ยเราบังคับเพราะอะไรบังคับเพราะอยากดีนะเราค่อยๆรู้ทันโอ้มันอยากดีพอเห็นตรงนี้มันก็หมดความอยากดีมันก็เลิกบังคับพอเลิกบังคับมันก็เลิกเครียดเลิกแน่นไม่ทุกข์ค่อยๆดูไปนะทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็มีสติไปเรื่อยๆรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆคนต่อไปหมายเลข127ค่ะมาครั้งแรกที่ผ่านมาดูการสอนของหลวงพ่อผ่าน YouTube มาขอคำแนะนำการปฏิบัติค่ะอย่าไปเพ่งมันนะถ้าเราเพ่งใจมันนิ่งๆแน่นๆอึดอัดเราปล่อยให้ร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้ปล่อยให้จิตใจมันทำงานใจเป็นคนรู้ดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจเรื่อยๆไปอย่างตอนนี้ใจไปคิดดูออกไหมใจไปคิดถ้าใจไปคิดก็รู้ก็ใช้ได้แล้วอย่างเมื่อกี้พยักหน้ารู้สึกไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวนะไม่ต้องทำแบบแข็งๆนะเคลื่อนละอย่างเงี้ยไม่ต้องเคลื่อนปกตินี่แหละแล้วมีสติคอยรู้ไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ดีเองแหละธรรมะนะไม่มีใครบอกใครได้หรอกบอกได้แต่วิธีการนะเราลงมือทำแล้วเราเข้าใจธรรมะด้วยตัวของเราเองทุกคนแหละรู้จักใจลอยไหมใจลอยบ่อยนะเพราะฉะนั้นต้องอยู่กับ
ลมหายใจอยู่กับพุทโธเรื่อยๆนะแล้วเวลามันใจลอยเราจะได้รู้เร็วๆไม่งั้นใจลอยนานไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทออกโธแป๊บเดียวหนีไปคิดเรื่องอื่นละอย่างเงี้ยรู้ทันว่าจิตมันหนีให้มันมีเครื่องอยู่ไว้การภาวนามถึงจะก้าวหน้าได้ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่เลยก้าวหน้ายากค่อยๆฝึกนะหมดแล้วค่ะหมดแล้วเหรอหมดแล้วก็เชิญกลับบ้านนะ